วัสดีค่ะกินไหมสวัสดีค่ะช่องมาดามของอิตาลีวันนี้เราจะมากินเนี่ยเจียวปลากุ้งมาด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆแอดมินตามเองขอบเยอะๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยจ้ามาเดินทางกินข้าวน้ำกันขอเที่ยงมาจากอิตาลีอ่ะยังแซ่บเนาะผัดหลายๆไปหน่อยมาเด้อได้กินโดนละต้องปรุงก่อนมาปรุงตรงนี้ไงปรุงไร้เสือจิ้มรสเด็ดเลิศฝากก็ได้รสประจำมันเด้อตอนนั้นเนี่ยงามนะต้องเป็นต้นนะมันมีเศษนะจ๊ะได้ใส่เศษปลาเครื่องโตส่วนข้างล่างมันแบ่งไปให้ลูกกินสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกินไหมมาไม่รู้อยากใช้อะไรแล้วNo, come si chiama? Non so. Non la mamma. No, quello piccante. Lo ricompra, però si mangia, quello non puoi mangiare crudo. Quindi me ne hai. Non ci muoio, già.เลยมันขอปากเดี๋ยวนะกึบกินอะไรลูกกินอะไรคะไม่ได้ผิดโอ้กินไปน้ำหายไปน้ำเน่าวันไหนกันแซ่บค่ะ No, posso tagliarlo quest'ora per finire, tanto è finito. โอเคนี่พี่น้อง
โอ้กินไปน้ำไผ่ไปน้ำมันไหนละแซ่บค่ะ No, posso tagliarlo questo ora per finire, tanto è finito. โอเคพี่น้องแบบ เรียบร้อยพักหนึ่งเป็นคมๆเล็กน้อยน่าดูนะC'è la masella ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Grazie. อ้าว Anche con un cazzo. ทางนั้นได้สิอยู่สาวเราไทยบ่เป็นเลยมาได้บางครั้งสวนอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เบาบางเที่ยเข้าใจอยู่แม่ว่าอย่างนี้แต่ว่าเราบ่เบาน้ำจิ้มมันอันนี้มันใส่ไข่ใส่ทุเรียนรสมันบ่จัดมันได้คือวันนี้บ่ได้มีทั้งเสียบหลายฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อจ้าฝากส่งมาดามของอิตาลีในเด้อเสียงรถตรงไหนค่ะชอบมองใส่เป็นไหนเนาะจ้าชอบหวานไปนะเอาจริงนะลูกจะไม่เอาเพียงตรงนั้นนอนแบบแบบแล้วก็อ๋ออิ่มนี่นะกินได้หน่อยเดียวฝากกดไลค์กดติดตามช่องได้เลยจ้าเอ้าสมีแล้วเนาะคลิปนี้อิ่มแล้วขอบคุณหลายๆเด้อที่ชมวิดีโอเบิ่งวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยจ้าบ๊ายบาย